และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เฟลินแคมป์ค่ะวันนี้เราจะมากางเต็นท์ของ DoD แบบไม่ต้องกางทาบนะคะโดยเราจะลดอินเนอร์ลงครึ่งนึงเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาเราดูกันค่ะตอนกลางอินเนอร์ก็คือให้ปักสมองปกติเลยกลางอินเนอร์ปกติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับกันตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะผ้าคลุมอันเนี้ย เอาผ้าคลุมอันนี้ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีเดี๋ยวค่อยมาลองดูกันนะคะอินเนอร์ตรงเป๊ะแล้วเราก็ใช้เสาวีไม่ได้ใช้สับกาใช่ไหมคะคุณลุงให้คุณลุงเป็นคนอธิบายเลยต้องบอกว่ายังไม่เคยทำเหมือนกันแต่เห็นที่ญี่ปุ่นเขาทำก็เลยลองทำดูบ้างเราก็จะลดเนื้อที่ของตัวอินเนอร์ครึ่งหนึ่งโอเคลดอินเนอร์ลงครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมาตามดูกันนะคะเรายังไม่มีชานบ้านก็คือยังไงคะเก็บอินเนอร์เข้าไปถอดออก2 เสาใช่ไหมนั่งตรงนี้ได้ไม่ใช่เดี๋ยวลองจัดของกันเนาะอันนี้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงไม่ต้องกางทาบค่ะของเสร็จแล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเราในเวอร์ชันที่ไม่ต้องกางทาบเลยนะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยก็มีตัวมีกระติกน้ำแข็งแล้วก็ต้นนี้เป็นที่นั่งเล่นของเรามีพื้นที่เก็บของได้แล้วข้างในก็ทำเป็นที่นอนเล็กลงหน่อยนึง
ทำอะไรครับ ต้มราเมงเมนูอะไรครับ อันนี้มีราเมงที่เป็นซุปซอสเผ็ดๆอันนี้อร่อยมากเลยไปหาซื้อได้ตามแมคโดนัลด์ได้ไข่แฝดด้วยนะเนี่ย อ
ดอัพเลยก็ได้ไม่ต้องเกินกำลัง